ค่ะข้าวเที่ยงพี่น้องมื้อนี้วันที่6สิงหาจ้าเฮ็ดเปิงดำเฮ็ดเปิงเฮ็ดเปิงอ่อนๆย่างกินกับตำปลาแดกพี่น้องย่างกินกับตำปลาแดกแซ่บๆกับข้าวเหนียวนี่ตำปลาแดกค่ะตำปลาแดกข้าวเหนียวพี่น้องเพิ่นนั่งกินข้าวอยู่น่ะพ่อใหญ่หอมพี่น้องย่างเดี๋ยวสิซุปอยู่พี่น้องสิซุปเฮ็ดอยู่มาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันย่างเฮ็ด